ตลอดระยะเวลาหลายพันปีที่ผ่านมาอารยธรรมจีนได้สร้างความประหลาดใจให้กับโลกอยู่เสมอด้วยความคิดสร้างสรรค์และภูมิปัญญาอันไม่สิ้นสุดสิ่งประดิษฐ์และผลงานชิ้นเอกจากแผ่นดินมังกรไม่เพียงแต่ตอบสนองวิถีชีวิตในยุคนั้นแต่ยังมีบทบาทสำคัญในการหล่อหลอมหน้าประวัติศาสตร์โลกในคลิปนี้อับดุลเททูบจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปสำรวจเรื่องราวความชาญฉลาดอันลึกซึ้งของชาวจีนผ่านสิ่งประดิษฐ์ที่ถือกำเนิดขึ้นภายใต้การปกครองของราชวงศ์ต่างๆซึ่งกลายเป็นมรดกตกทอดมาจนถึงปัจจุบัน1. เข็มทิศคิดค้นในราชวงศ์ฮั่นเริ่มต้นกันที่สิ่งประดิษฐ์ชิ้นแรกคือเข็มทิศแม่เหล็กนวัตกรรมที่เปลี่ยนโฉมหน้าการเดินทางของมนุษยชาติถูกประดิษฐ์ขึ้นครั้งแรกในสมัยราชวงศ์ฮั่นราว206 ปีก่อนคริสต์ศักราชแต่เดิมนั้นไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อการนำทางแต่ใช้สำหรับทำนายฮวงจุ้ยการจัดผังเมืองและประกอบพิธีกรรมในระยะแรกโครงสร้างของเข็มทิศทำจากหินแม่เหล็กธรรมชาติหรือโลดสโตนโดยในคัมภีร์หันเฟยจือได้บันทึกถึงเข็มทิศรูปแบบแรกที่เรียกว่าซื่อหนานมีลักษณะเป็นช้อนหินแม่เหล็กที่วางบนลานโลหะและด้ามช้อนจะชี้ไปทางทิศใต้เสมอต่อมาในช่วงราชวงศ์ซ่งถึงหยวนได้มีการพัฒนาเป็นปลาชี้ทิศใต้โดยการนำไม้มาแกะสลักเป็นรูปปลาเจาะรูใส่แท่งแม่เหล็กและปิดทับด้วยขี้ผึ้งเมื่อนำไปลอยน้ำหัวปลาจะชี้ไปทางทิศใต้ซึ่งวิธีนี้ช่วยให้เข็มทิศมีเสถียรภาพมากขึ้นจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในคริสตศตวรรษที่ 11 เมื่อเซินกัวปราชญ์แห่งราชวงศ์ซ่งค้นพบความจริงที่ว่าเข็มทิศไม่ได้ชี้ไปทางทิศเหนือแท้จริงแต่จะเอียงไปทางตะวันออกเล็กน้อยเขาได้พัฒนาระบบการแขวนเข็มแม่เหล็กเพื่อลดแรงเสียดทานทำให้มีความแม่นยำสูงขึ้นจนนำไปสู่การใช้เข็มทิศในการเดินเรือเป็นครั้งแรกก่อนที่เทคโนโลยีนี้จะถูกส่งต่อไปยังชาวอาหรับและยุโรปผ่านเส้นทางสายไหมพลิกโฉมการสำรวจโลกไปตลอดกาล 2. กระดาษคิดค้นในราชวงศ์ฮั่นสิ่งประดิษฐ์ต่อมาคือรากฐานขององค์ความรู้กระดาษแม้จะมีหลักฐานว่ากระดาษรูปแบบดั้งเดิมนั้นอาจจะมีมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 2 ก่อนคริสต์ศักราชจากการค้นพบตะกอนเส้นใยปอที่ถูกทิ้งไว้นานจนจับตัวเป็นแผ่นแต่บุคคลที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งกระดาษอย่างเป็นทางการคือไช่หลุนขุนทีในสมัยราชวงศ์ฮั่นไช่หลุนซึ่งดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงงานหลวงได้ปฏิวัติวงการด้วยการนำเส้นใยพืชเศษผ้าและเปลือกไม้มาผ่านกระบวนการต้มบดและกดอัดจนแห้งบนตะแกรงไม้ทำให้ได้วัสดุใหม่ที่มีน้ำหนักเบาและราคาถูกกว่าแผ่นไม้ไผ่หรือผ้าไหมที่เคยใช้กันมานานหลายศตวรรษภายในปลายสมัยราชวงศ์ฮั่นคุณภาพของกระดาษได้ถูกพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องจากการทดลองหาส่วนผสมที่ดีที่สุดชาวจีนเก็บงำความลับในการผลิตกระดาษไว้นานหลายร้อยปีจนกระทั่งจุดเปลี่ยนสำคัญมาถึงในคริสตศตวรรษที่ 8 หลังจบยุทธการทาลัสช่างทำกระดาษชาวจีนถูกจับเป็นเฉลยโดยกองทัพอาหรับทำให้เทคโนโลยีนี้แพร่กระจายไปยังกรุงแบกแดดและส่งต่อไปยังยุโรปยุคกลางกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการบันทึกประวัติศาสตร์โลกบนแผ่นกระดาษ 3. ปลาท่องโกคิดค้นในราชวงศ์ซ่งใต้มาถึงเรื่องของอาหารที่ทุกคนคุ้นเคยปลาท่องโกหรือในภาษาจีนเรียกว่าโยเถียวขนมชนิดนี้มีตำนานที่ผูกพันกับความรักชาติและความแค้นของประชาชนในสมัยราชวงศ์ซ่งใต้เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อเย่เฟยหรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่องักฮุยแม่ทัพวีรบุรุษผู้ซื่อสัตย์ถูกใส่ร้ายป้ายสีในข้อหากบฏโดยขุนนางกังฉินนามว่าฉินข่ายจนถูกประหารชีวิตเมื่อข่าวนี้แพร่สะพัดออกไปประชาชนต่างโกรธแค้นเป็นอย่างมากมีพ่อค้าคนหนึ่งระบายความแค้นด้วยการนำแป้ง2 ก้อนมาปั้นเป็นรูปฉินข่ายและภรรยาจับมาประกบกันและทอดลงในน้ำมันเดือดเพื่อสาปแช่งให้สะสมกับความชั่วร้ายการเวลาผ่านไปรูปร่างของแป้งถูกปรับให้เรียบง่ายขึ้นเหลือเพียงแป้ง2 แท่งติดกันกลายเป็นอาหารเช้ายอดนิยมที่มีรูปแบบแตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่นสำหรับในประเทศไทยสิ่งที่เราเรียกว่าปลาท่องโกนั้นจริงๆแล้วเกิดจากความเข้าใจผิดทางภาษาซึ่งเดิมทีพ่อค้าชาวจีนจะขายขนม2 อย่างอยู่คู่กันคือขนมแป้งนึ่งสีขาวที่เรียกว่าปลาท่องโกและขนมแป้งทอดที่เรียกว่าโยจาก้วยแต่ด้วยการตะโกนขายที่ต่อเนื่องกันทำให้คนไทยจำสลับและเรียกเจ้าแป้งทอดคู่นี้ว่าปลาท่องโกมาจนถึงปัจจุบัน 4. เครื่องตรวจแผ่นดินไหวคิดค้นในราชวงศ์ฮั่น
ย้อนกลับไปในยุคราชวงศ์ฮั่นภัยพิบัติธรรมชาติเป็นสิ่งที่น่าหวาดหวั่นและยากจะคาดเดาแต่ในปีค.ศ. 132นักประดิษฐ์อัจฉริยะนามว่าจางเหิงได้สร้างเครื่องมือที่น่าทึ่งขึ้นมานั่นคือโหยเฟิงตี้ต้งอี้ซึ่งถือเป็นเครื่องตรวจจับแผ่นดินไหวเครื่องแรกของโลกตามบันทึกประวัติศาสตร์อุปกรณ์นี้เป็นภาชนะสำริดขนาดใหญ่เส้นผ่านศูนย์กลางราว2เมตรด้านนอกมีหัวมังกร8หัวหันไปตามทิศต่างๆแต่ละหัวคาบลูกบอลโลหะไว้ด้านล่างมีคางคกสำริดอ้าปากรอรับเมื่อเกิดแผ่นดินไหวกลไกภายในซึ่งเชื่อว่าเป็นลูกตุ้มจะเคลื่อนไหวและกระแทกให้ปากมังกรในทิศทางที่เกิดเหตุเปิดออกปล่อยลูกบอลตกสู่ปากคางคกจนเกิดเสียงดังความแม่นยำของเครื่องมือนี้ได้รับการพิสูจน์ในปีค.ศ. 143เมื่อเครื่องส่งสัญญาณว่าเกิดแผ่นดินไหวทางทิศตะวันออกทั้งที่คนในเมืองหลวงไม่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเลยในตอนแรกผู้คนต่างกังขาจนกระทั่งไม่กี่วันต่อมาม้าเร็วจากมณฑลการสู้ก็ได้นำข่าวราชการมารายงานว่าเกิดแผ่นดินไหวขึ้นจริงทางทิศตะวันออกเป็นการยืนยันอัจฉริยภาพของจางเหิงและเทคโนโลยีจีนโบราณอย่างสมบูรณ์ 5. ธนบัตรคิดค้นในราชวงศ์ซ่งระบบการเงินของโลกเปลี่ยนไปตลอดกาลในสมัยราชวงศ์ซ่งเมื่อมีการคิดค้นธนบัตรขึ้นมาใช้งานจริงจังเดิมทีมนุษย์เริ่มจากการแลกของต่อมาใช้โลหะมีค่าและพัฒนามาเป็นเหรียญกระสาบจีนเองก็ใช้เหรียญทองแดงมาตั้งแต่สมัยโบราณแต่เมื่อการค้าตามเส้นทางสายไหมเฟื่องฟูพ่อค้าเริ่มประสบปัญหาในการขนย้ายเหรียญจำนวนมหาศาลที่มีน้ำหนักมากในสมัยราชวงศ์ถังจึงเริ่มเกิดระบบตั๋วแลกเงินที่พ่อค้านำเหรียญไปฝากไว้และรับกระดาษรับรองมูลค่ามาใช้แทนแต่จุดเปลี่ยนที่แท้จริงนั้นเกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์ซ่งราวค.ศ. ที่ 11รัฐบาลได้เข้ามาควบคุมและผลิตเงินกระดาษที่เรียกว่าเจียวจืออย่างเป็นทางการเจียวจือถือเป็นธนบัตรชุดแรกของโลกที่มีการพิมพ์ลายป้องกันการปลอมแปลงและมีกฎหมายรองรับในการชำระหนี้ในช่วงแรกธนบัตรมีอายุการใช้งานจำกัดและใช้ได้เฉพาะบางพื้นที่จนกระทั่งปี 1265 รัฐบาลซ่งได้ยกระดับเป็นสกุลเงินมาตรฐานที่ใช้ได้ทั่วราชอาณาจักรวางรากฐานระบบเศรษฐกิจเป็นแบบใช้กระดาษแลกเปลี่ยนมูลค่าที่เราใช้กันมาจนถึงทุกวันนี้ 6. ดินปืนคิดค้นในราชวงศ์ถัง1 ใน 4สุดยอดสิ่งประดิษฐ์ของจีนที่พลิกประวัติศาสตร์สงครามโลกคือดินปืนซึ่งถือกำเนิดขึ้นในสมัยราชวงศ์ถังอย่างไรก็ตามจุดเริ่มต้นของมันกลับมาจากความพยายามในการแสวงหาชีวิตอมตะนักเล่นแร่แปรธาตุลัทธิเต๋าได้ทำการทดลองผสมสัดส่วนของดินประสิวถ่านและกรรมฐานเพื่อหวังจะปรุงยาอายุวัฒนะแต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับตรงกันข้ามแทนที่จะได้ยาที่ทำให้เป็นอมตะส่วนผสมนั้นกลับเกิดการลุกไหม้และระเบิดอย่างรุนแรงและการค้นพบโดยบังเอิญนี้ได้นำไปสู่การพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทำให้กองทัพจีนมีความเกรียงไกรก่อนที่สูตรลับนี้จะแพร่กระจายไปยังยุโรปผ่านจักรวรรดิมองโกและเปลี่ยนรูปแบบการทำสงครามของมนุษยชาติไปตลอดกาล 7. ดอกไม้ไฟคิดค้นในราชวงศ์ถังต่อเนื่องจากดินปืนคือความสวยงามบนท้องฟ้าอย่างดอกไม้ไฟชาวจีนค้นพบปฏิกิริยานี้ตั้งแต่ 2,000 ปีก่อนคริสตกาลจากการโยนกระบอกไม้ไผ่เข้ากองไฟจนเกิดเสียงระเบิดแต่รูปแบบดอกไม้ไฟที่เราคุ้นเคยเริ่มชัดเจนขึ้นในราวปีค.ศ. 800เมื่อมีการนำดินปืนมาบรรจุในกระบอกไม้ไผ่หรือกระดาษในยุคแรกดอกไม้ไฟไม่ได้ถูกยิงขึ้นฟ้าและไม่มีสีสันฉูดฉาดเหมือนปัจจุบันแต่เน้นการสร้างเสียงดังเพื่อขับไล่วิญญาณร้ายในพิธีกรรมหรือใช้เฉลิมฉลองงานมงคลต่อมาเทคโนโลยีนี้ถูกนำไปปรับใช้ในการทหารเกิดเป็นปืนใหญ่จรวดเพื่อใช้โจมตีข้าศึกและจากการพัฒนาระบบขับเคลื่อนลูกระเบิดนี้เองได้กลายมาเป็นรากฐานของพลุและดอกไม้ไฟแบบยิงขึ้นฟ้าที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับคนทั่วโลก 8. พอร์สเลนคิดค้นในราชวงศ์ซางเมื่อพูดถึงประเทศจีนภาษาอังกฤษใช้คำว่าไชน่าซึ่งมีความหมายตรงตัวว่าเครื่องถ้วยชามสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าพอร์สเลนคือสัญลักษณ์ที่แยกไม่ออกกับแผ่นดินมังกรพอร์สเลนคือเครื่องปั้นดินเผาชั้นสูงที่ทำจากดินขาวผ่านการเผาด้วยอุณหภูมิสูงจนเนื้อแกร่งโปร่งแสงและมีความเงางามร่องรอยของพอร์สเลนยุคแรกเริ่มปรากฏขึ้นตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซางก่อนจะได้รับการพัฒนาเทคนิคจนถึงจุดสูงสุดในสมัยราชวงศ์ถังและซ่งจนเกิดเป็นแหล่งเตาเผาที่มีชื่อเสียงมากมายความงดงามและคุณภาพที่เหนือกว่าเครื่องปั้นดินเผาทั่วไปทำให้พอร์สเลนกลายเป็นสินค้าส่งออกสำคัญที่สร้างความมั่งคั่งให้กับจีนมหาศาล
สินค้าเหล่านี้กระจายไปทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยเป็นตัวกลางเชื่อมโยงเศรษฐกิจและวัฒนธรรมทำให้ทั่วโลกรู้จักจีนในฐานะดินแดนแห่งเครื่องเคลือบอันล้ำค่า 9. การพิมพ์ด้วยตัวเรียงคิดค้นในราชวงศ์ซ่งก่อนที่โลกจะมีเครื่องพิมพ์การคัดลอกหนังสือต้องใช้ลายมือหรือแกะสลักแม่พิมพ์ไม้ทั้งแผ่นซึ่งสิ้นเปลืองเวลาและทรัพยากรมากแต่ในสมัยราชวงศ์ซ่งในช่วงปี 1041 ถึง 1048 นักประดิษฐ์ชื่อปี้เซิงได้คิดค้นนวัตกรรมตัวพิมพ์เคลื่อนย้ายได้ขึ้นมาปี้เซิงแกะสลักตัวอักษรจีนลงบนดินเหนียวและนำไปเผาจนแข็งคล้ายเซรามิกเวลาจะพิมพ์ก็นำตัวอักษรมาเรียงต่อกันบนแท่นเหล็กที่เคลือบด้วยขี้ผึ้งเมื่อพิมพ์เสร็จก็สามารถแกะตัวอักษรออกมาล้างและนำไปเรียงเป็นข้อความใหม่ได้แม้ในตอนแรกวิธีนี้จะดูยุ่งยากสำหรับการพิมพ์จำนวนน้อยแต่สำหรับการผลิตหนังสือจำนวนมหาศาลนี่คือวิธีที่มีประสิทธิภาพสูงและรวดเร็วที่สุดในยุคนั้นแนวคิดการแยกตัวอักษรเป็นชิ้นๆของปี้เซิงถือเป็นต้นแบบเทคโนโลยีการพิมพ์ที่ส่งอิทธิพลต่อวงการพิมพ์โลกในเวลาต่อมา 10. ไพ่นกกระจอกคิดค้นในราชวงศ์ชิงปิดท้ายกันที่ไพ่นกกระจอกหรือหมาเจี้ยงกิจกรรมสันทนาการที่เปรียบเสมือนลมหายใจของชาวจีนหลายคนอาจเข้าใจว่าเกมนี้มีมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลแต่ความจริงแล้วไพ่นกกระจอกถือเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ค่อนข้างใหม่โดยเพิ่งถูกพัฒนาขึ้นในช่วงกลางถึงปลายศตวรรษที่ 19 ในแถบลุ่มแม่น้ำแยงซีสมัยราชวงศ์ชิงนี่เองครับเดิมทีเกมนี้เป็นการละเล่นเพื่อความบันเทิงในหมู่ชนชั้นสูงและพ่อค้าก่อนจะแพร่หลายกลายเป็นเครื่องมือในการเข้าสังคมจนกระทั่งต้นทศวรรษที่ 1920 ไพ่นกกระจอกได้โกอินเตอร์กลายเป็นที่นิยมในระดับโลกจากการผลักดันของนักธุรกิจชาวอเมริกันอย่างโจเซฟ พาร์ค แบ็บค็อกที่นำเกมนี้ไปเผยแพร่ในสหรัฐในฐานะสินค้าที่ดูหรูหราและมีความเป็นสากลจนกลายเป็นเกมกระดานอมตะที่เล่นกันทั่วโลกจนถึงปัจจุบันCBD Morning Gummies มีส่วนผสมของสารสกัดโกจิเบอร์รี่วิตามิน B รวมและชาเขียวที่ช่วยให้สมองนั้นตื่นตัวและร่างกายรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอย่างเป็นธรรมชาติครับผลิตภัณฑ์นี้เป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการความสดชื่นในตอนเช้าโดยไม่ต้องพึ่งพาคาเฟอีนเข้มข้นเหมาะสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่อย่างสมดุลครับโดยผู้ใช้พบว่าการรับประทานในตอนเช้าก่อนเริ่มงานจะช่วยให้มีสมาธิในการทำงานได้ดีขึ้นและไม่รู้สึกว้าวุ่นและเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ